ท่านยูยูโกะอย่าเพิ่งสิคะ ยังไม่สุกเลยนะ พวกเขาหิวแล้วนี่นา อีกเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ไปรอข้างนอกก่อนนะคะ ขอโทษที่ให้คอยนะคะ ว้าว มาแล้วมาแล้ว คือความล่าช้าในครั้งนี้ ท่านยูยูโกะจะลงโทษอย่างไรเชิญว่ามาเลยค่ะ หืมก็โดนลงโทษไปแล้วนี่ ฮะ